ไปเป็นกำลังใจให้เลยว่าวันนี้จะไม่มีใครเห็นด้วยกับเราแต่คนเหล่านั้นเขาจะเห็นด้วยวันไหนรู้ไหมครับวันที่เราได้เดือนละแสนได้เดือนละล้านแล้วเราช่วยให้คนที่เห็นด้วยกับเราเขาได้เดือนละล้านเหมือนกับเราไงเขาได้เดือนละแสนเหมือนกับเราแล้วเขาจะเข้าใจว่าพวกเรากำลังทำอะไรอยู่ในห้อง Together Part ห้องนี้กลุ่มคนถือว่าไม่เล็กนะปริมาณมากๆเลยเขากำลังทำอะไรอยู่เขาเรียกว่าค้นหาอิสรภาพทางการเงินเวลาและความคิดและส่งมอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ผู้คนวันนี้นะครับไปก็อยากเนี่ยครับรายชื่อนะครับข้อสุดท้ายนะครับรายชื่อไม่มีวันหมดถ้าคุณรู้ว่าเอ็มซาคือขุมทรัพย์และสุดท้ายสุดวันนี้นะครับเห็นรูปนี้ไหมครับรูปอะไรครับนกเนาะนะครับไปเห็นภาพนี้ไปรู้สึกว่ามันชัดเจนมันเหมือนแบบคำว่าอิสรภาพมันเหมือนว่าชีวิตเราล่องลอยด้วยตัวเรานี่แหละก่อนนี้นะครับที่ไปจะให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับไปว่ามันมีในซ่อนอยู่จริงๆนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้ไม่จำเป็นต้องบินให้สูงอย่างใครเขาแค่บินเอาเท่าที่เราจะบินไหวถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใครแค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอเพื่อนๆจะบินไปถึงฝั่งฝันปลายทางเขาเรียกว่าเป้าหมายของชีวิตเราคิดว่าเราจะบินไปให้ถึงฝันได้ไหมครับวันนี้เรากลับไปเราจะออกไปโทรหาคนที่เรารักโทรเยอะๆโทรต่อเนื่องโทรสม่ำเสมอไม่หยุดโทรจนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่ของเรา15คนแค่นี้แหละครับธุรกิจเอ็มซามันก็สวยงามสำหรับเพื่อนๆนะครับยังไงวันนี้นะครับคอร์สนี้ก็จบนะครับแต่คอร์สนี้จะมีประสิทธิภาพอยู่ที่เพื่อนๆวันนี้ถ้าเพื่อนๆเรียนแล้วไม่ลงมือทำมันก็ไม่สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานได้จริงเหมือนวันนี้ไปสอนเพื่อนๆขับรถแต่เพื่อนๆไม่กล้าที่จะสตาร์ทไม่กล้าที่จะจับพวงมาลัยและไม่กล้าที่จะใส่เกียร์เหยียบคันเร่งวันนี้เพื่อนๆรู้วิธีแล้วรู้ข้อมูลแล้วเหลือแต่เพื่อนๆว่าเราจะโทรตั้งเป้านะครับมัลดิฟในห้องนี้ใครอยากไปมัลดิฟกันนะครับโอ้โหนะครับสุดยอดมากๆเลยถ้าเราไปมัลดิฟ4 เดือนนี้ไม่ใช่3 เดือนนะครับ4 เดือนนี้เพื่อนๆทำงานหนักนิดนึงเหนื่อยแน่นอนแต่4 เดือนเราไปกระโดดน้ำทะเลที่มัลดิฟด้วยกันนะครับพบกันที่ความสำเร็จสวัสดีครับจนกว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลแสนไกลและไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทางวันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไรต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่ม